นะคะค่อยๆมองไปทีละกิ่งทีละกิ่งค่ะมันน่าจะหากินอยู่บริเวณนี้ติดตามและร่วมลุ้นไปกับภารกิจตามหากิ้งก่ายักษ์ที่พบเจอตัวได้ยากในรายการ Nature Spy สายลับธรรมชาติทางไทย PBS ค่ะเห็นไหมเห็นแล้วครับน้องๆ